สวัสดีค่ะสมาชิกที่รักและผู้ที่ชื่นชอบงานถักทุกท่านนะคะตามคำขอเลยวันนี้สาวน้ำมนต์ก็จะหยิบเสื้อลายนี้มาชวนเพื่อนๆถักค่ะเป็นเสื้อลำลองลายง่ายๆใส่สบายๆนะคะจะใช้เป็นสีตามแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นสีธงชาติก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบแต่วันนี้สาวน้ำมนต์จะใช้อีกสีในการสาธิตการสอนนะคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถักในวันนี้นะคะเราเลือกไหมที่เรามีในตู้เลยอย่างเช่น ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นไหมสหสิญจน์ที่เราเหลือจากถักหมวกเส้นประมาณ20ค่ะอันนี้2สีนี้เราจะใช้เป็นไหมฝ้ายเส้น18อ้วนก็ขนาดเส้นก็จะคล้ายเคียงกันนะคะส่วนเข็มก็แมทกับไหมเส้น20นะคะคือหัวใหญ่ขึ้นมาอันนี้มันไม่มีเบอร์ก็ประมาณ1.5หรือ1มิลนะคะตรงนี้หัวใหญ่หน่อยค่ะงานเราจะได้หลวมๆใส่สบายนะคะแล้วก็จะมีตัวงอถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็ใช้เข็มกัดหรือไหมต่างสีมาผูกไว้เราจะได้ไม่ลืมตรงจุดเริ่มต้นนะคะเพราะงานนี้เราจะถักพลิกกับหน้ากับหลังค่ะมีกรรไกรไว้ตัดแล้วก็เปลี่ยนสีไหมนะคะเสื้อที่เราจะถักนี้เราจะถักเสื้อฟรีไซส์นะคะใส่ได้ถึงแล้วแต่เพื่อนๆเอาไปปรับกันเลยค่ะถ้าอยากได้เสื้อตัวเล็กเราก็แค่ปรับช่องลายนะคะถ้าอยากได้ตัวใหญ่เพื่อนๆก็ถักเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองค่ะอันนี้เราจะถักเสื้อที่ใส่เองก็ประมาณ38-40นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยสีที่เราจะใช้ถักในวันนี้นะคะเราก็ใช้สีตามที่เราชอบเลยค่ะหรือเพื่อนๆท่านใดต้องการถักเป็นสีเดียวกับเสื้อตัวนี้ก็จะได้เป็นเสื้อลักชาติใส่ก็เก๋ดีไปอีกแบบนะคะความยาวเราถักตามชอบเลยค่ะเสื้อตัวนี้เราจะถักไม่ยาวมากนะคะฉะนั้นวันนี้ที่สาวน้ำมนต์จะสาธิตก็คือตามแบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการยาวก็สามารถไปปรับเอาหรือสั้นก็สามารถไปปรับเอาได้นะคะ ตามชอบใจเลย1ช่องเราใช้3โซ่นะคะเราจะถักงานตามแบบเลยนะคะทำห่วงขึ้นมาค่ะเราจะถักตามแบบก็คือ333โซ่นะคะอย่าลืมว่าถ้าใครต้องการตัวยาวก็สามารถถักยาวๆไปเลยค่ะไม่ต้องนับก็ได้นะแล้วแต่ทาบเอาตัวของเพื่อนๆเป็นหลักเลยค่ะถ้ามันเหลือก็แค่ลื้อทิ้งแค่นั้นเองนะไม่ต้องซีเรียสค่ะ งานถักไม่มีอะไรตายตัวนะไม่จำเป็นต้องเอา333โซ่เหมือนเราก็ได้คุณจะต้อง400-500ก็ได้หรือยาวคุมน่องก็ได้นะคะหรือตัวสั้นกว่านี้สัก200โซ่ก็ได้ให้ถักแล้วลงตัวถ้าเหลือนิดหน่อยเราก็ลื้อทิ้งค่ะให้เพื่อนๆถักไปนะคะถ้าตามนี้ก็333โซ่ค่ะ เราได้ถักครบทั้ง333โซ่แล้วหรือตามที่เพื่อนๆต้องการความสั้นยาวได้เลยนะคะทีนี้เราจะตีงานกลับค่ะก่อนอื่นเราจะถักโซ่1เพราะว่าเราจะต้องปักลงมาในหลักที่4นะคะ1 2 3 4โซ่4นับจากข้างบนเลยเราจะพันเข็มแล้วก็ปักลงมาในหลักที่4นี่นะคะดึงขึ้นมาปลด2ปลด2พันเข็มลงในหลักถัดไปดึงขึ้นมาปลด2ห่วงปลด2ห่วงเราจะได้ F 3หลักรวมโซ่ตรงริมนะคะเราจะถักโซ่3แล้วก็ให้พันเข็มค่ะนับด้านล่าง1 2 3ปักลงในหลักที่4หรือในโซ่4ถัดไปนั่นเองค่ะ1 2 3เราจะถัก F 3หลักโซ่3สลับกันแบบนี้จนสุดโซ่ที่เราถักเลยนะคะ1 2 3เว้นด้านล่าง3ก็ปักลงในหลักที่4 3ครั้งถัดไปนะคะถักเรียงโซ่3แล้วก็ด้านล่าง1 2 3เว้น3โซ่ปักลงในหลักที่4แล้วก็ถัก F 3หลัก1 2 3เราจะได้งานลักษณะนี้นะคะ ถักยาวไปจนสุดแถว เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถว เราถักมาจนสุดแถวนะคะ มันก็จะมาจบที่ F 3หลักลงในโซ่หลักสุดท้ายตรงนี้พอดี แต่ถ้า
เพื่อนๆคนไหนที่ทำไม่ลงตัวก็สามารถมัดโซ่ตรงนี้แล้วก็ถักต่อออกมาได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรื้อค่ะ หรือถ้าใครเหลือก็แค่ปล่อยแล้วก็ตัดหางไหม เก็บมัดให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะคะ ให้มันลงตัวลักษณะนี้นะ ตรงจุดเริ่มงานของเราก็ติดมาร์กไว้เราจะได้ไม่หลงค่ะ ต่อไปเราจะพลิกงานเราจะถักในด้านผิดนะคะ เราก็จะถักย้อนไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้นั่นเองค่ะ เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F นะคะขั้นงานด้วยโซ่3เป็นโซ่6ค่ะแล้วให้พันเข็มค่ะลงในโซ่3ตรงนี้3หลักนะคะดึงขึ้นมาให้เท่ากันก่อนค่อยปลดงานเราจะได้เสมอกันนะนี่ดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ตรงนี้เป็นโซ่6นะคะแล้วก็มาถัก F 3หลักลงในโซ่3ขั้นงานด้วยโซ่3ถักเหมือนเดิมค่ะเพียงแค่มันพลิกด้านผิดแค่นั้นเองค่ะ F 3หลักลงไปในโซ่โซ่3แล้วก็ F ลงในโซ่3ดึงขึ้นมาให้เท่ากันก่อนค่อยปลดงานเราจะได้เสมอกันค่ะนี่เอานิ้วก้อยหนีบไว้ตรงนี้นิ้วก้อยนิ้วนางหนีบไว้นะคะงานเราจะได้ถักแบบง่ายๆนี่ค่ะถ้ามันเริ่มยาวแล้วก็ขยับเข้ามาแค่นั้นเองงานเราจะได้เสมอกันนะนี่เราจะถัก F 3หลักขั้นงานด้วยโซ่3 F 3หลักแบบนี้สลับกันจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้ให้เพื่อนๆถักยาวไปนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวเราถักยาวมาจนสุดแถวเราจะจบแถวฝั่งนี้ด้วยโซ่2แล้วก็ให้พันเข็มค่ะนับผ่าน1หลัก2หลักนะคะปักลงริมเลยค่ะหรือหลักสุดท้ายหรือตรงโซ่นั่นเองค่ะดึงขึ้นมาให้เท่าๆกันแล้วก็ปลด2ปลด2เราจะจบงานด้วยโซ่2แล้วก็ปัก F นะคะเสร็จแล้วเราก็จะพลิกงานเสร็จแล้วเราก็จะถักยาวไปจนสุดแถวฝั่งนู้นขึ้นงานนะคะด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F อีก2หลักลงในโซ่ครั้งที่1ครั้งที่2เราจะขึ้นงานแบบนี้นะคะมันจะได้สลับกันค่ะขั้นงานด้วยโซ่3เหมือนเดิมแล้วก็ F 3หลักลงในโซ่3ทุกช่องเลยนะคะถักเหมือนเดิมค่ะ F โซ่3 F ลงในทุกช่องเลยนะคะช่องละ3หลักแล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่3ถักยาวไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนจบแถวฝั่งนี้ค่ะถักมาจนสุดแถวตรงนี้นะคะโซ่3เสร็จแล้วให้เรา F 2หลักลงในโซ่ตรงนี้ตรงริม F ครั้งที่1 F ครั้งที่2พอ F ครั้งที่3ให้ปักลงไปในโซ่3นะคะหรือนับขึ้นมาตรงนี้ก็ได้1 2 3ปักลงไปตรงนี้ค่ะตรงโซ่4หรือโซ่3ฝั่งนี้นะคะตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3แทน F นั่นเองค่ะดึงขึ้นมาให้เท่ากันแล้วก็ค่อยปลดนะคะในแถวต่อไปเราก็จะพลิกงานแล้วก็จะถักย้อนกลับไปฝั่งนู้นนะคะงานเราจะเป็นลักษณะพลิกกลับไปกลับมาให้ระวังแค่ตอนขึ้นงานตอนจบงานแค่นั้นเองค่ะทำเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเหมือนแถวด้านล่างที่เราขึ้นงานโซ่3แทน F แล้วก็บวกอีกโซ่3เป็นโซ่6แล้วก็ให้ F 3หลักลงในโซ่3ตรงนี้นะคะในช่องนี้ดึงขึ้นมาครั้งที่1 F ครั้งที่2 F ครั้งที่3โซ่3แล้วก็ปัก F 3หลักลงในโซ่3ในช่องถัดไปนี่ค่ะไม่มีอะไรมากให้ระวังแค่ตอนจบงานกับตอนขึ้นงานแค่นั้นเองถักยาวไปจนมาถึงฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะตรงจบแถวเราก็มาดูที่เราถักตอนจบงานแล้วก็ตอนขึ้นงานแล้วก็ก๊อปปี้ริมฝั่งนี้ได้เลยจบด้วยโซ่2แล้วก็ให้พันเข็มหรือ F นะคะลงในโซ่หรือตรงริมตรงนี้เลยค่ะดึงขึ้นมาให้เท่ากันกับตรงนี้นะแล้วค่อยปลดแบบนี้ต่อไปเราจะพลิกงานตอนขึ้นงานแล้วก็ก๊อปปี้แถวนี้ได้เลยก็คือโซ่3แล้วก็ F 2หลักลงในโซ่2นะคะโซ่3นี่แทน F หลักที่1แล้วก็ F 2หลักลงไป
ขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ลงในช่องถัดไปได้เลย F 3หลักขั้นงานด้วยโซ่3 F 3หลักลงที่เดิมเราจะถักแบบนี้นะคะยาวไปจนสุดแถวฝั่งนี้พอมาสุดแถวฝั่งนี้เราก็ก๊อปปี้แถวนี้ค่ะก็คือ F 2หลักลงในโซ่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้ปัก F หลักสุดท้ายนับจากด้านล่าง1 2 3 4ก็คือปักลงในโซ่4 1 2 3 4ปักลงในโซ่4หรือโซ่3ฝั่งนี้1 2 3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3นะคะถักแบบนี้ซ้ำๆไปเราจะถักทั้งหมด11แถวค่ะให้เพื่อนๆถักไปนะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเราได้ความยาว11แถวค่ะเราได้ถักมาจนสุดแถวที่11นะคะก็อย่าลืมว่าปักหลักสุดท้ายลงในโซ่4ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการไซส์ใหญ่นะคะสามารถถักเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะคะขอเพียงให้มันลงท้ายด้วยเลขคี่ค่ะอย่างเช่นแถวนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้11แถวมันจะตกอยู่ที่ด้านถูกเราเริ่มงานที่ด้านถูกเห็นไหมคะแถวสุดท้ายแถวที่11มันตกที่เลขคี่มันก็จะตกที่ด้านถูกเหมือนกันถ้าเพื่อนๆต้องการไซส์ใหญ่ก็เป็น13 15 17 21อะไรก็ว่าไปนะคะขอให้มันตกที่ด้านถูกหรือตกเลขคี่นั่นเองค่ะต่อไปแถวที่12นะคะเราจะพลิกงานกลับในแถวที่12นี้เราจะเป็นแถวสุดท้ายของสีนี้นะคะเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F ขั้นงานด้วยโซ่3เป็นโซ่6ค่ะและให้เราปัก F ลงในหลักที่2นะคะโซ่3พันเข็มค่ะลงในโซ่ปัก F ลงไปโซ่3แล้วก็ตรงไหนที่มันเป็น3หลักให้ปักลงตรงกลางก็คือหลักที่2นะคะคันงานด้วยโซ่3หมดเลยแล้วก็พันเข็มตรงไหนเป็นโซ่ก็ปักลงไปในโซ่1 2 3ตรงไหนเป็นหลักก็ปักลงในหลักที่2กึ่งกลางเราจะถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวฝั่งนู้นค่ะถักมาจนสุดแถวนะคะให้เราปักลงในหลักแรกไม่ใช่หลักที่2นะให้ปักลงในหลักแรกเพราะว่าถ้าเราปักหลักที่2เดี๋ยวมันจะกว้างไปนะคะสำหรับตรงท้ายแถวแล้วก็จบงานด้วยโซ่3ค่อยเอฟลงในโซ่ตรงริมตรงนี้ค่ะปลดล็อก1ครั้งดึงขึ้นมาตัดไหมเก็บซ่อนหางไหมให้เรียบร้อยนะคะไว้ตามซอกโซ่งานของเรานี่แหละใช้เข็มสอยก็ได้นะแต่เราถนัดแบบนี้แค่นี้มันก็อยู่แล้วค่ะขอให้หางไหมนะอยู่ด้านในแค่นั้นเองเก็บซ่อนไปนี่นะคะสำหรับแถวที่12แล้วตรงท้ายตรงนี้ปกติเราจะปักงานลงในหลักที่2ใช่ไหมแต่เราขยับมาปักในหลักแรกนะคะเพราะตรงนี้มันจะได้ไม่กว้างเกินแล้วตรงนี้จะได้ไม่แคบเกินนั่นเองค่ะนี่ค่ะจบสีแรกของเราต่อไปเราจะถักสีที่2เราจะเปลี่ยนมาใช้สีนี้นะคะแล้วก็ขนาดไหมมันก็จะเล็กกว่าสหสิญจน์มันเป็นไหมฝ้ายค่ะไหมฝ้ายเส้น18นะคะสามารถ mix and match กันได้ขนาดก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะก่อนอื่นให้เราพลิกงานค่ะพลิกมาด้านถูกให้เรายึดตรงที่เรามาร์กไว้นะคะเป็นด้านถูกเพราะตรงนี้จะเป็นด้านโชว์นั่นเองค่ะตรงนี้ด้านถูกแถวที่12จะตกด้านผิดนะคะตรงที่เป็นตารางเนี่ยจะเป็นด้านผิดเราจะจิ้มเข็มเข้าไปในโซ่ที่2นะคะถ้าใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายได้นะอันนี้เราถนัดแบบนี้ค่ะเราดึงไหมขึ้นมาเหลือหางไหมไว้ประมาณ1นิ้วนะคะแล้วให้ถักโซ่3โดยดึงหางไหมขึ้นมาด้วยล็อกงานไว้มันจะได้ไม่หลุดนะคะแค่นี้งานเราก็อยู่แล้วแล้วให้เราพันเข็มปักลงไปโซ่2เหมือนเดิมมันจะมี3โซ่ใช่ไหมคะเราก็ปักลงไปในโซ่2นั่นแหละแล้วก็ปลด
ปลดรวมโซ่ก็เป็น F 2 หลักแล้วก็พันเข็มค่ะอันนี้เราจะเก็บหางไหมไปด้วยพันเข็มแล้วไปในช่องถัดไปจะเป็นโซ่3ใช่ไหมคะเราก็ปักลงไปในโซ่ที่2ดึงขึ้นมาปลดหลักที่1 F ลงไปในจุดเดิมดึงขึ้นมาปลด2จะได้งานลักษณะนี้นะคะแถวนี้พันเข็มลงไปในช่องถัดไปเลยค่ะ F 2 หลักลงในโซ่2นะคะทุกช่องเลยนี่หางไหมเราก็เก็บไปในตัวเลยนี่แค่นี้งานเราก็ไม่หลุดแล้วนะแล้วอีกอย่างเราไม่ต้องมานั่งเก็บหางไหมที่หลังด้วยค่ะปักลงไปในโซ่ถ้าใครไม่ถนัดปักลงไปในโซ่ก็ปักลงไปในช่องก็ได้ค่ะไม่ผิดแต่เราจะถักบนโซ่นะคะ F 2 หลักลงในโซ่2ทุกช่องนี่ค่ะสีที่2แถวแรกของเราจะถักลักษณะนี้ลงในทุกช่องเลยนะถักไปยาวจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะถักยาวมาจนสุดแถวก็ F 2 หลักลงไปจบแถวนี้ค่ะในแถวต่อไปเราก็จะพลิกงานค่ะเราก็จะถักย้อนกลับไปจนสุดแถวฝั่งนู้นนะคะเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F ขั้นงานด้วยโซ่2ทั้งหมดเป็นโซ่5นะคะแล้วก็ให้พันเข็มค่ะปักลงระหว่างกลางตรงนี้หรือระหว่าง V นั่นเองนะคะนี่ค่ะปักลงไปปลดขั้นงานด้วยโซ่พันเข็มปักลงไประหว่างนี้นะระหว่างลายเนี่ยมันจะเป็นเหมือน V ใช่ไหมคะเราก็ปักเข้าไปตรงกลางขั้นงานด้วยโซ่ทั้งแถวเลยนะ1 2ปักลงไประหว่างตัวนี้กับตัวนี้ค่ะมันจะเป็นช่องเล็กๆนี่นะคะเราจะถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวถักมาสุดแถวจบด้วยโซ่2เสร็จแล้วก็ให้ F หรือพันเข็มนะคะปักลงหลักสุดท้ายหรือตรงโซ่ที่เราขึ้นงานแถวที่แล้วเนี่ยปักลงไปดึงขึ้นมาปลด2จบแถวที่2ค่ะเราจะเรียกว่า1คู่นะคะเห็นไหมคะแถวแรกมันเป็นเหมือน V แถวที่2เป็นเหมือนตารางเนี่ยค่ะเราจะเรียกนี่1คู่ต่อไปนะคะเราก็พลิกงานพอพลิกงานเราก็จะเริ่มมาถักเหมือน V นี่นะคะลงในนี้ก่อนอื่นเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F นะคะแทน F ตัวนี้ F ตัวที่2ให้เราปักลงไปในช่องเลยนี่ค่ะเราจะได้เป็นเหมือน V แบบนี้นะคะเสร็จแล้วให้พันเข็มข้ามมาในช่องถัดไปเลยเราไม่ปักบนโซ่เหมือนตรงนี้แล้วนะคะถักบนโซ่แค่แถวแรกตรงนี้ต่อไปนี้เราจะถักลงในโซ่2เลย F 2 หลักลงไปในโซ่2พันเข็ม F 2 หลักลงในช่องถัดไปนี่ค่ะช่องละ2 หลักถักเหมือนสีเทาแถวที่1นะคะเราจะเริ่มถักคู่ที่2แล้วนี่ค่ะ F 2 หลักลงไปทุกช่องเหมือนสีเทาแถวแรกเลยนะคะถักยาวไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันฝั่งนี้ค่ะถักมาจนสุดแถว F ลงไปในโซ่เสร็จแล้วก็ให้ F ลงไปในโซ่ที่3ตรงนี้นะคะจบแถวในแถวต่อไปก็จะพลิกงานเราก็จะถักย้อนไปฝั่งนู้นแถวต่อไปก็จะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็คือสลับมาถักตารางเราจะมี2ลายนะคะในสีเทาเนี่ยขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F ขึ้นงานด้วยโซ่2เป็นโซ่5นะคะตรงตารางขึ้นงานโซ่5หมดเลยแล้วก็ปักลงระหว่าง V ค่ะหรือนับง่ายๆก็เว้น1 หลักปักลงหลักถัดไปโซ่2เว้น1 หลักปักลงหลักถัดไปนี่นะคะหรือลงระหว่าง V นั่นเองนี่ค่ะเราจะถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวเลยนะคะ
นี่ค่ะมันจะลงระหว่าง V หลักเว้นหลักนั่นเองค่ะเราถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่2แล้วก็ปักลงในโซ่3ตรงริมตรงนี้นะคะจบแถวเราได้2คู่แล้วนะทีนี้เราก็พลิกงานแล้วก็เริ่มถักตั้งแต่เหมือนแถวแรกเลยค่ะก็คือเป็น V นะคะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F หลักที่2ลงไปในช่องนี้เลยแล้วก็ข้ามมาถัก F ลงในช่องถัดไป F 1หลัก2หลักพันเข็มถัก F ช่องละ2หลักนะคะลักษณะนี้ค่ะถักไปจนสุดแถวแล้วก็พลิกงานกลับแถวต่อไปเราก็จะถักลักษณะเดิมนี่ค่ะคือตารางก็จะเป็นคู่ที่3เราจะถักแบบนี้สลับกันนะคะจนได้ทั้งหมด7คู่หรือ14แถวแถวที่14เราก็จะได้เป็นช่องตารางให้เพื่อนๆถักไปให้ได้7คู่หรือ14แถวนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงแถวที่14หรือตรงจุดตารางพอดีค่ะถักมาจนสุดแถวที่14จบด้วยโซ่2ปักเข็มเข้าไปตรงโซ่3ตรงริมล็อก1ครั้งดึงผ่านได้ครบทั้ง7คู่หรือ14แถวแล้วนะคะก็ตัดเก็บหางไหมซ่อนงานให้เรียบร้อยถ้าใครต้องการใหญ่กว่านี้นะคะก็สามารถเพิ่มได้ทีละ2แถวหรือทีละคู่นั่นเองค่ะแถวสุดท้ายให้มันมาจบตรงตารางนะคะเราตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินเราขอค้างงานไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะมาทำสีที่3เป็นลายสุดท้ายของชิ้นนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ